อนาคตข้างหน้ามีแต่การเปลี่ยนแปลงและจะมีอาชีพเกิดใหม่อีกหลายอย่างค่ะสวัสดีค่ะพบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาชีพที่จะเกิดใหม่ในอนาคตนะคะก็โลกของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยทั้งทางสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีค่ะก็เลยทำให้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นก่อนที่เราจะไปคุยกันพี่ฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยข้อมูลจาก World Economic Forum บอกว่า2ใน3ของเด็กอนุบาลเนี่ยจะต้องทำอาชีพใหม่ๆซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะคะทีนี้เรามาดูว่าอาชีพเกิดใหม่มีอะไรกันบ้างอันที่1ค่ะนักบำบัดอาการติดมือถือภาษาอังกฤษเรียกว่า Digital Detox Therapy ค่ะก็เห็นกันอยู่นะมือถือมีการใช้กันอย่างแพร่หลายและบางทีก็เกินเลยนะติดเกมเด็กนะคะหรือผู้ใหญ่บางทีก็ติดการใช้ไลน์การใช้ Facebook จนทำให้เกิดปัญหาครอบครัวหรือปัญหาสังคมที่เราเห็นในข่าวนี้นะคะทาง WHO หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยจัดให้การติดเกมเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งชื่อว่า Gaming Disorder เลยล่ะค่ะซึ่งจะต้องได้รับการบำบัดนะก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเลยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะคะส่วนอาชีพที่2ก็คือนักบริหารจัดการขยะค่ะซึ่งทาง UN นะได้วิเคราะห์ว่าอนาคตของเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะผลิตขยะปีละ 2,000 ล้านตันเลยค่ะทำให้ขยะเนี่ยมันล้นโลกเลยแล้วก็กระทบกระเทือนกับสิ่งแวดล้อมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีคนมาบริหารจัดการอย่างมืออาชีพเลยเรียกว่าอาจจะต้องไปทำเป็นเชิงพาณิชย์เอาไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์พวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเสื้อผ้าแบบนี้นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะอาชีพที่3ค่ะนักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะก็เมืองใหญ่นะคะมีเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เราเนี่ยจะต้องพยายามดึงธรรมชาติเข้ามาไว้ในเมืองค่ะก็จะเกิดอาชีพนี้ขึ้นมาโดยเขาจะพัฒนาพื้นที่ราบหรือพื้นที่บนตึกนี่แหละให้มันมีสีเขียวของธรรมชาติขึ้นมาก็อาจจะทำในหลายรูปแบบจะทำเป็นพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกผักสวนครัวหรือปลูกต้นไม้ซึ่งก็จะเป็นเทรนด์หนึ่งละค่ะที่จะมาในอนาคตนี้แหละส่วนอาชีพถัดไปค่ะก็จะเป็นช่างเทคนิคหรือวิศวกรที่ดูแลเกี่ยวกับโดรนค่ะเพราะปัจจุบันเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามีการใช้โดรนกันอยู่เยอะเลยซึ่งตอนนี้เราใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพการสื่อสารนะคะหรือใช้ในการทำสงครามสู้รบกันแต่อนาคตก็จะมีการใช้โดรนในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเช่นอาจจะในรูปของการเกษตรนะคะหรือในรูปของการส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆแหละนะคะก็เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นค่ะอาชีพถัดไปนะคะก็คือที่ปรึกษาการเงินดิจิตอลค่ะก็มันหลีกไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะคะทุกวันนี้ก็เราก็คงได้ยินเกี่ยวกับเงินดิจิตอลเนาะคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลซึ่งที่สำคัญก็คือมีบิตคอยน์นะคะแล้วตอนนี้จีนก็กำลังจะทำเงินหยวนให้เป็นดิจิตอลซึ่งก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกทีเดียวเพราะแล้วนั้นอาชีพนี้ล่ะค่ะก็จะเกิดขึ้นมาในเรื่องของการเงินยุคดิจิตอลคือที่ปรึกษาการเงินค่ะอาชีพถัดไปก็คือช่างหรือวิศวกรผู้ซ่อมแซมหุ่นยนต์ค่ะก็อย่างว่าเนาะบ้านเราต่อไปทุกบ้านอาจจะมีหุ่นยนต์เอาไว้ใช้ก็ได้เหมือนเราที่เราติดแอร์กันทุกบ้านนี่แหละค่ะก็อาจจะต้องเรียกพี่เขามาซ่อมเนาะวันนี้น็อตหลุดบ้างชาร์จแบตไม่เข้าบ้างก็อาชีพช่างซ่อมหุ่นยนต์นะคะอาชีพถัดไปค่ะฟังแล้วก็หนาวในใจลึกๆนะคะนักวางแผนการจากไปของชีวิตค่ะก็คือเป็นเรื่องที่ความตายนะก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นละ
เราก็จะมีสิทธิ์ที่อาจจะต้องเลือกวิถีทางการจบชีวิตลงนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีที่เขาเรียกกันว่าการลุญฆาตในบางประเทศที่มีการอนุญาตให้คุณหมอช่วยให้ผู้ป่วยบางรายเนี่ยจบชีวิตลงได้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะซึ่งฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วนะคะแต่ก็มันคงมาแหละนี้นะคะรวมไปถึงการบริหารจัดการพิธีการงานศพต่างๆซึ่งจะเป็นไปตามความต้องการของผู้เสียชีวิตซึ่งอาชีพนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะแต่พี่คิดว่าคงอีกนานนะคงไม่ใช่ใกล้ๆนี่หรอกนะคะก็จะเป็นเทรนด์ที่ทางต่างประเทศเขาคาดการณ์กันไว้นะคะก็จากอาชีพต่างๆเนี่ยยังมีอีกหลายอาชีพนะที่พี่อ่านเจอมาแต่ก็ลองมองว่าโลกนี่มันเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากเนาะในช่วงชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่พี่อาจจะอยู่ในยุคเบบี้บูมนะรู้สึกว่าโลกเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็ในอนาคตข้างหน้านี่ก็มีเรื่องราวที่จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะแยะเลยลูกหลานคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะคะยังไงพี่ก็ฝากให้พวกเราเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะยังไงก็สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะพี่ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปนะคะ